แค่อัปโหลดวิดีโอลงไปนะครับ AI ก็สามารถสร้าง Sound Effect ได้แบบนี้เลยขั้นแรกนะครับให้เพื่อนมาที่เว็บไซต์ video2soundeffect.com จากนั้นนะครับให้ทำการอัปโหลดวิดีโอของเราลงไปแนะนำนะครับให้เป็นวิดีโอที่เป็นซีนเดียวหรือวิดีโอที่ไม่มีการเปลี่ยนฉากนั่นเองรอสักครู่หนึ่งนะครับ AI ก็จะสร้างเสียงประกอบให้เรานะครับถึง4รูปแบบมีทั้ง Sound Effect รวมไปถึงเสียงดนตรีนะครับแล้วเลือกอันที่ถูกใจนะครับจากนั้นกดดาวน์โหลดได้เลยไปชมผลลัพธ์กันครับ